การเมืองดี 1. จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ 2. ปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหาร 3. กระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด 4. การสร้างรัฐโปร่งใสเปิดเผยข้อมูลรัฐทั้งหมดเพื่อแก้ปัญหาการคอร์รัปชันปากท้องดี 4 ข้อนะครับ 1. ก็คือการคืนที่ดินให้กับเกษตรกรประชาชน 10 ล้านไร่ 2. ปรับระบบค่าแรงขั้นต่ำให้ปรับขึ้นทุกปี 450 บาททันทีอันที่ 3. หวยใบเสร็จช่วย SME และก็อันที่ 4 คือสวัสดิการครบวงจรตั้งแต่เกิดจนแก่มีอนาคต 4 ข้อครับข้อที่ 1 คือสร้างงานซ่อมประเทศข้อที่ 2 คือปฏิวัติการศึกษาข้อที่ 3 คือการให้ความสำคัญกับเรื่องทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีแล้วก็ข้อที่ 4 คือการเอาจริงกับโลกร้อนผมทิ้งท้ายด้วยกันบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูเป็นสิ่งที่ดูไม่ได้หวือหวาฟังดูเป็นสิ่งที่เรียบง่ายนะครับแต่หลายๆอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนเราไม่เคยมีรัฐธรรมนูญที่ถูกร่างโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างแท้จริงเราไม่เคยมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งเป็นกฎหมายที่อยู่กับเรามา60 กว่าปีเรายังไม่เคยมีการให้ทุกจังหวัดนั้นสามารถเลือกตั้งผู้ว่าของตนเองได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อแบบผมนะครับว่าการที่เรายังจมอยู่กับปัญหาเดิมๆมาหลายปีมันกำลังบ่งบอกเราชัดว่าการแก้ไขปัญหาแบบเดิมไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศต้องมาลองแก้ไขปัญหาแบบใหม่กันครับแล้วก็ก้าวไกล